างเดินในทะเลโมเสสและอาโรนนำชาวยิวออกเดินทางกลับไปยังคานาอันหรือแผ่นดินพระสัญญาซึ่งเป็นการเดินทางที่ยาวนานพวกยิวได้นำกระดูกของโยเซฟมาจากอียิปต์ด้วยตามที่ได้สัญญาไว้กับโยเซฟเมื่อหลายปีก่อนพระเจ้าทรงสั่งโมเสสว่าให้ประชาชนตั้งค่ายพักอยู่ริมทะเลพระองค์ตรัสว่าฟาโรห์จะเปลี่ยนใจอีกและจะไล่ตามพวกเจ้ามาแต่เราจะทำให้ทุกคนเห็นว่าเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เราจะปกป้องเจ้าจากกองทัพของฟาโรห์ที่ไล่ตามเจ้ามาโมเสสเชื่อฟังพระเจ้าและประชาชนก็ตั้งค่ายพักอยู่ที่ริมทะเลเมื่อฟาโรห์ได้ยินว่าชาวอิสราเอลได้ออกไปจากอียิปต์แล้วและจะไม่กลับมาอีกพระองค์ก็ทรงเสียดายที่ปล่อยพวกเขาไปเราได้ปล่อยให้พวกคนงานที่มีคุณค่าจำนวนมหาศาลหลุดมือไปเราต้องตามพวกมันกลับมาให้ได้พระองค์ทรงรวบรวมกองทัพทั้งหมดรถม้าจำนวนร้อยคันทหารม้าและม้าจำนวนมากไล่ตามชาวอิสราเอลไปเมื่อชาวอิสราเอลเห็นพวกอียิปต์ตามมาพวกเขาก็โกรธโมเสสที่นำพวกเขามาเผชิญกับอันตรายแต่โมเสสบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงพระเจ้าจะทรงช่วยเราแล้วเขาก็ไปยืนที่ริมทะเลชูไม้เท้าขึ้นเหนือน้ำแล้วพระเจ้าทรงเนรมิตให้น้ำในทะเลแยกออกเป็นทางเดินกลางทะเลแล้วให้มีเมฆดำปกคลุมบริเวณที่ชาวอิสราเอลอยู่เพื่อให้ทหารของฟาโรห์มองไม่เห็นประชาชนชาวอิสราเอลก็หนีจากฟาโรห์ได้บนพื้นดินโดยเดินบนพื้นดินแห้งผ่านกลางทะเลที่พระเจ้าทรงเนรมิตให้